สวัสดีครับหลังจากที่ผมสอนการสร้าง Decal ผ่าน Add-on Decal Machine กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปัญหาที่ผมพบเจอระหว่างการสร้าง Decal นะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขเพื่อให้ Decal ของเราออกมาดูดีที่สุดนะครับเราจะมาเริ่มต้นด้วย Decal ที่เป็น Subset นะครับการสร้าง Decal ที่เป็น Subset เวลาเราโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะสร้าง Subset Decal นะครับเวลาเราเลือกนะครับถ้าปกติแล้วเราจะเลือกชิ้นงานข้างในก่อนแล้วก็ชิ้นงานข้างนอกนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยที่เราเลือกพลาดหรือว่าเราลืมไปเราเลือกชิ้นงานข้างนอกก่อนแล้วก็มาเลือกชิ้นงานข้างในนะครับแล้วเราก็กดสร้าง Subset Decal นะครับผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตดีๆในกรอบตรงนี้นะครับมันจะมีออกมาเป็นกรอบที่ดูไม่เนียนนะครับมันจะไม่แนบไปกับพื้นผิวเวลาเราเปิดโหมด Render Preview แทนที่ Decal เนี่ยมันจะตัดแค่ตรงขอบที่ทำเบเวลเอาไว้นะครับมันจะคำนวณออกมาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยแล้วตัว Decal เวลาเราเอาไปแปะนะครับเห็นไหมครับมันไม่สามารถแมทช์ได้ดีนะครับแล้วก็มันจะมีอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นฉะนั้นเวลาเราสร้าง Decal นะครับที่เป็น Subset ให้เราเลือกชิ้นข้างในก่อนแล้วก็เลือกชิ้นข้างนอกนะครับแล้วกดสร้างอาจจะเห็นได้ว่าพื้นผิวมันเรียบเนียนแล้วก็ตัว Decal มันจะตัดขอบแค่ตรงเบเวลนะครับแล้วเวลาเราเอาไปปะบนชิ้นงานนะครับมันก็จะไม่มีอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าในบางกรณีถึงแม้เราจะเลือกได้ถูกต้องแล้วนะครับมันก็ยังเกิดเป็นอาร์ติแฟกต์เกิดขึ้นการแก้ไขผมยังหาวิธีแก้ไม่ได้แต่ว่าเราสามารถสร้างตัวแผ่นที่มันเป็นเบสตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วเราก็ลองสร้าง Decal ดูปัญหาอาจจะหายไปนะครับแต่มันมีอีกปัญหาหนึ่งคือถึงแม้เราจะก๊อปตัวเบสที่เราลองสร้างแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาแต่เมื่อเวลาเราเซฟงานไปทำไปเรื่อยๆเนี่ยบางครั้งมันก็จะเกิดปัญหาแบบเดียวกันขึ้นมาได้ฉะนั้นเราควรตรวจสอบก่อนการเบคที่มันเป็นhigh resolution นะครับเพราะว่า high resolution จะกินเวลามากกว่าให้เราเบคแบบว่าเป็น low ไปเลยแล้วเราก็ดูตรงแค่ตรงนี้นะครับตัว preview ถ้ามันโอเคแล้วก็เบคเป็น high resolution ได้เลยนะครับสิ่งที่ห้ามพลาดเป็นอันขาดในการสร้าง Decal นะครับเวลาเราสร้างตัวชิ้นงานขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่ได้เปิดโหมดเป็น Matte Cap นะครับเราดูจากตรงนี้ดูเหมือนว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จริงๆมันมีนะครับให้เรามาที่ Matte Cap เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่มันมีความเงานะครับปกติเลือกเป็น Studio Light ก็ได้นะครับแล้วเรามาดูเห็นไหมครับตัว Shading มันมีปัญหานะครับถ้ามันมีปัญหาแล้วเราสร้างผมทดสอบให้ดูนะครับแล้วเราก็สร้าง Decal ขึ้นมานะครับดูตรงนี้เหมือนไม่มีปัญหาอะไรแต่เวลาเราเอาไปลงกับชิ้นงาน
ครับตัวนี้เชดดิ้งมันมีปัญหาแบบชัดเจนนะครับมันเป็นคลื่นแล้วก็ดูเป็นแบบ low quality นะครับวิธีการแก้ไขสำหรับชิ้นงานตัวนี้อันดับแรกถ้าเราทำใน Ngon Workflow เนี่ยเรา Mark Sharp ในมุมตรงพวกนี้เอาไว้นะครับมุมที่ต้องการให้มันคมนะครับ Mark Sharp เอาไว้แล้วก็ใส่ Modifier Weighted Normal นะครับมันก็จะเฉลี่ย normal ให้พื้นผิวมันดูดีขึ้นเมื่อเฉลี่ยเสร็จแล้วนะครับเรากดสร้างใหม่พอสร้างใหม่เสร็จเราก็มาดูนะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงปัญหาดีขึ้นแล้วก็หายไปแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะครับเรามาดูตัวอย่างที่2ตัวนี้ดูผิวเผินก็เหมือนไม่มีอะไรเหมือนกันแต่เห็นไหมครับตัวนี้ shading ตัวนี้มีปัญหาตรงนี้นะครับเวลาเราทำงาน hard surface เราต้องดู shading บ่อยๆนะครับเราจะรู้ว่างานมันมีปัญหายังไงอย่างนี้ถ้าผมไม่แก้ผมทำให้ดูนะครับสร้างขึ้นมาพอสร้างเสร็จแล้วเราก็มาแปะนะครับเห็นไหมครับมันมีเชดดิ้งปัญหาเชดดิ้งเป็นคลื่นชัดเจนนะครับเราก็สร้างใหม่อันนี้เราก็ใช้ weighted normal เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับปัญหาหายไปแล้วนะครับสำหรับงานชิ้นที่3ถ้าเรามองจากมุมต่างๆจะเห็นมันมี shading มัน break นะครับ break เพราะอะไรนะครับเพราะว่านี่ตรงขอบเนี่ยถ้าเราไม่ได้ mark sharp เอาไว้ shading มันจะมีการ blend แล้วว่ามันก็จะ break เพราะว่าตัว topology ของงาน Ngon workflow มันไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราต้องทำการ mark sharp เอาไว้นะครับเมื่อเรา mark sharp เห็นไหมครับ shading ดีขึ้นนะครับเมื่อ shading ดีขึ้นแล้วเราก็กดสร้างนะครับวิธีการตรวจสอบแล้วก็เอาคอสเฟียร์ขึ้นมานะครับแล้วก็โปรเจกต์มันลงไปแล้วก็ดูนะครับโอเคอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ที่รอยแตกๆพวกนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเราเบคแบบว่าเป็น low resolution นะครับถ้าเราอยากจะให้มันชัดเราต้องเบคโดยใช้ค่าสูงสุดนะครับอันนี้นะครับปรับเป็น 4x นะครับกด alpha แล้วก็ resolution ก็เป็น 1024 นะครับ AO ก็เป็น512นะครับมาถึงจะได้ resolution ที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหา
คร่าวๆที่สามารถพบเจอได้ทั่วไปสำหรับการสร้าง Decal ซึ่งถ้าผมเจอปัญหาใหม่อีกนะครับผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ